สวัสดีครับทุกคนผมด้านะครับผมตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดบุรีรัมย์ฮะไม่ไกลมากประมาณ50กว่าโลนะฮะเพื่อที่จะไปถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็เซอร์วิสรอบ 1,000 โลแรกซึ่งความจริงแล้วมันเกินไปแล้วนะมัน1,000 กว่าโลแล้วเนื่องจากไปออกทริปคราวที่แล้วที่ผ่านมาพีตาโขนแล้วพอเราเตรียมตัวปุ๊บฝนไม่ตกมาหลายวันแล้วพอเราแค่เตรียมตัวจะเอารถมอเตอร์ไซค์ออกฟ้าก็มืดเลยแล้วเมื่อเช้าก็ตกไปแล้ว1 รอบนะตอนนี้มันก็มืดมาอีกรอบละแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะไปเรื่อยๆฝนตกก็ดีอากาศมันเย็นดีแต่รถเปื้อนนะแต่เป็นไปได้ก็อย่าตกเลยแล้วกันเดี๋ยวเตรียมตัวเก็บของแล้วเดินทางกันครับทุกคนนี่ฮะท้องฟ้ามืดแต่ว่าไม่ได้มีเมฆหนักที่มันพอที่จะทำให้ตกแรงเนาะมันเป็นแบบมันจะตกปล่อยๆซะมากกว่าอากาศก็มันจะเย็นสบายนะก็ดีเป็นการขับขี่ที่สนุกดีเหมือนกันเนื่องจากว่าพวกเราได้ออกรถที่ Honda Big Wing บุรีรัมย์และครั้งนี้ก็เป็นการเซอร์วิส1,000 โลแรกก็เลยต้องขี่ไปที่บุรีรัมย์ในการถ่ายน้ำมันเครื่องเพื่อให้อยู่ในการวารันตีของศูนย์จริงๆแล้วตอนนี้รถน้องยูนิคอร์นที่เราขี่อยู่นี้ไมล์ไปถึง 1,700 โลแล้วเพราะเพิ่งกลับจากทริปแรกที่ไปจังหวัดเลยคราวก่อนและตอนนี้ก็กำลังจะมีทริปใหม่อีกเร็วๆนี้ก็ได้เวลาที่จะเอาน้องมาถ่ายเลือดกันรวมถึงการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆอย่างแตรพักเท้าและแป้นเบรกเพื่อให้การขับขี่เดินทางราบรื่นยิ่งขึ้นอากาศในวันนี้คืออึมครึมแต่เช้าและฝนตกตลอดแต่ก็ดีที่ได้ฟิลบรรยากาศการขับขี่ผ่านทุ่งนาสีเขียวในฤดูฝนที่คล้ายเรากำลังเดินทางท่องเที่ยวอยู่ทางภาคเหนือและแน่นอนว่าการเดินทางในช่วงปลายฝนนี้เราก็จะเอารถคันนี้ไปที่ภาคเหนือเช่นกันแค่คิดก็รู้สึกสนุกแล้วระยะทางการเดินทางจากสุรินทร์มาที่บุรีรัมย์ระยะทางเพียงแค่50 โลเราขี่เพียงแป๊บเดียวก็มาถึงที่บุรีรัมย์แล้วครับเรามาเอาน้ำมันเครื่องเนาะมีแมวด้วยดูแมวไอ้แมวนี่มันมาหาด้วยลืมบอกไปครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ศูนย์คัสตอลที่บุรีรัมย์นะฮะน่าจะเป็นศูนย์ค้าส่งนะเพราะของเยอะมากนี่ได้มาแล้วก็รอบนี้จะลองเป็นคัสตอลตัว 10W50 นะเขาบอกว่ามันเป็นสำหรับซุปเปอร์ไบค์เลยนะครับผมยังไม่เคยใช้เลยใช้ครั้งแรกให้กับเป็นยูนิคอร์นเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายกันที่ศูนย์บิ๊กวิงบุรีรัมย์กันนี่ไป let's go 4 ขวดยังโหดทำไมมันกินน้ำมันเครื่องจัง รถใหญ่นี่ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วก็อาจจะทำหลายอย่างมาใส่แตรด้วยแล้วก็เก็บใส่ไฟเพิ่มแล้วก็มีอะไรนะที่พักเท้านี่ประมาณนี้แล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องทุกคนก็มีปัญหานิดนึงไม่ใช่ปัญหาดีกว่าคือต้าเขาหวังดีเขาของดีให้นะฮะที่ของคัสตอมตัวนี้ซึ่งมาถามกับทางช่างแล้วเขาบอกว่ามันเป็นรถใหม่ไม่อยากให้ใช้เบอร์ที่มันหนืดเกินเนาะอยากให้ใช้เบอร์14-40ก่อนเลยเดี๋ยวกลับไปเปลี่ยนอาจจะเป็นเกรดที่ลดลงจากนี้คือตัวนี้คือเกรดพรีเมียมเลยนะของคัสตอมใครสนใจพวกซุปเปอร์ไบค์รถแรงๆเครื่องร้อนๆฮาร์เลย์จัดไปเลยครับเต็มที่ส่วนเราจะไปใช้ตัวธรรมดากันนี่ฮะก็เดี๋ยวเราไปเอาน้ำมันเครื่องอีกเบอร์หนึ่งมาก่อนอันนี้ก็เข็นขึ้นเขียงผ่าตัดนะฮะโดยผู้จัดการนัดอีกแล้วเรียกมา พักเที่ยงพอดี ก็รถเข็นไปขึ้นเขียงไปที่เรียบร้อยนะเราก็จะไปกับคันนี้ครับ Honda NX 500 E Cut ตัวใหม่นะเราก็ไปเอาน้ำมันเครื่องก่อนนะครับพลาดไปนิดไม่เป็นไรดีคันนี้แรงมากเลยนะคนซ้อนนี่ไม่มีอะไรกั้นนี้กลิ้งง่ายๆนะพอดีที่เราจะไปเอาน้ำมันเครื่องนะฮะออฟฟิศปิดก่อนเพราะเที่ยงแล้วเลยมากินที่ทุกกี้ตีน้อยนะครับสาขาที่บุรีรัมย์เขาบอกว่าที่นี่อร่อยมากไม่เคยกินนานเลย โอ้ ช็อกโกแลต59 ค่ะได้ไหมคะ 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 ช็อกโกแลต59 ค่ะได้ไหม
รู้ไหมครับตอนนี้เราก็มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเป็นเบอร์ 10W30 นะครับตรงกับที่ของที่ศูนย์ Honda เขาใช้ เพราะว่าช่างเขาแนะนำ10-50 มันเป็นรถแข่ง 10-30 นะตอนแรกใส่10-40 ก็ได้แหละมันไม่ได้อะไรหรอกแต่แล้วครั้งแรกเราใส่ตามศูนย์ไปก่อนครับก็ตัวเดียวกันเลยสุดยอดไปถ่ายน้ำมันเครื่องกันเถอะ Let's go ไอ้แมวอีกแล้วอะดู แมว มันจะมาวิ่งมาต้อนรับตลอดเลยอะเนี่ย เจ้าพวกไอ้แมวคิดว่าข้าจะหลงแกเหรอเป็นไปไม่ได้หรอกโอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงกันที่ Honda Big Wing บุรีรัมย์อีกครั้งหนึ่งแล้วครับหลังจากไปกินข้าวมาแล้วไปเปลี่ยนตัวน้ำมันเครื่องมาแล้วเป็น 10W30 นะครับผมรถเราก็ขึ้นเขียงผ่าตัดเรียบร้อยเดี๋ยวไปดูกันมีอะไรนี่ฮะตัวน้ำมันเครื่องรู้สึกว่ามันต้อง4 ลิตรนิดๆเพราะว่าเราเปลี่ยนตัวกรองน้ำมันเครื่องด้วยกรอง DCT ไม่รู้ค่าเซอร์วิสจะเท่าไหร่นะแล้วก็รถโอ้โหเลอะมันโดนฝนนิดเดียวอ่ะขี่มาบุรีรัมย์ไม่ตกเลยเราก็มาเจอกับช่างหวินอีกแล้วนะครับผมนี่ฮะช่างหวินพักเท้าโอเคนะได้นี่ตอนนี้เรามาใส่พักเท้าด้วยทุกคนให้มันใหญ่ขึ้นเห็นไหมเต็มไม้เต็มมือนี่แป้นเบรกเท่ตอนนี้เขาช่างหวินกำลังง่วนกับไม่ใช่น้ำมันเครื่องนะฮะการติดตั้งแตรนะฮะแตรลมเสียงปื้นๆเสียงใช้ได้เนาะเมื่อกี้นี่เราก็รอเสร็จนี้เดี๋ยวเราถ่ายน้ำมันเครื่องกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดเท่าไหร่เนาะของการเซอร์วิสครั้งแรก 1,000 โลซึ่งเกือบ 2,000 โลติดทริปยาวๆโอเคเนาะระหว่างเรารอให้ช่างเขาแบบติดอุปกรณ์นู่นนี่นั่นเนาะเราก็มาพูดถึงน้ำมันเครื่องกันดีกว่าอย่างครั้งนี้เราจะใช้ตัว Castrol 10W30 ที่เราเลือก 10W30 เพราะว่ามันจะเป็นเบอร์เดียวกับที่ศูนย์ใช้เนอะแล้วก็รถเราเพิ่งออกใหม่ได้ไม่นานเนอะทีนี้ทำไมถึงเลือกใช้ Castrol ก็เหมือน Castrol เขาเป็นโคสปอนเซอร์ให้ไทยลีกนั่นแหละเป็นสาเหตุที่เราว่าเราก็มาลองดูแล้วกันเนอะเพราะว่ามันก็ดูแล้วมันก็น่าใช้ด้วยนะนี่เดี๋ยวไว้เดี๋ยวเราไปลองถ่ายน้ำมันเครื่องกันดูแล้วเดี๋ยวพอใช้ไปเดี๋ยวเราก็จะมาเล่าต่อว่าเฮ้ยน้ำมันเครื่องเนี้ยมันโอเคไหมสำหรับความคิดเราตอนนี้ทางช่างหวินนะครับเขากำลังใช้สมาธิแล้วเราก็มาก่อกวนวิธีการหาตำแหน่งติดแตรลมนะฮะสำหรับพวกพี่ๆที่เขาใช้แอฟริกาทวินมานานแล้วเขาอาจจะรู้ตำแหน่งแต่ผมไม่ได้ถามตอนนี้นะครับหลังจากติดตั้งแตรลมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเราก็มาสู่การถ่ายน้ำมันเครื่องหรือถ่ายของเสียให้กับน้องยูนิคอร์นของเรานะฮะโดยช่างหวินอีกแล้วน้ำมันไม่รู้ว่าพอไหมเอามา4 ขวด นี่ฮะตัวของ Cat Bar SRC นะครับกับตัวจุดวัดของแอฟริกาทวินนะตัววัดน้ำมันเครื่องมันจะชนกันแบบกึ่งพอดีต้องมีการดันนิดนึงนะอันนี้ก็แจ้งเผื่อทุกคนจะวัดตัวก้านวัดเนาะมันชนนิดนึงตอนนี้ก็ทำการถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนติดตั้งพักเท้าแป้นเบรกแล้วก็แตรลมให้กับน้องยูนิคอร์นเป็นที่เรียบร้อยก็เอาซะเย็นเลยนะฮะเรามาทำตอนบ่ายคันสุดท้ายด้วยเดี๋ยวคืนนี้ดูทรงแล้วเราน่าจะต้องได้นอนที่บุรีรัมย์ละเราขี้เกียจขับรถกลับละบุรีรัมย์มีอะไรดีไม่รู้นอนนี่แหละแต่เดี๋ยวเราไปดูค่าใช้จ่ายกันค่าของตัวเซอร์วิส 1,000 โลแรกนะทุกคนจบเรามาชำระปิดครับผมเขาไม่กลับบ้านจนกว่าจะจ่ายเงินนะ2 คนนี้ แล้วทุกคนก็ทำการถ่ายน้ำมันเครื่องเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับค่าบริการนะฮะอันนี้ตัดน้ำมันเครื่องออกนะแล้วก็ของผมมันใส่ตัวแตรใส่อุปกรณ์นั้นด้วยมันจะมีบวกนิดๆหน่อยๆนะฮะก็จะเป็นทั้งหมดอยู่ที่ 1,574 บาทเนาะก็มีพวกตัวกรองอากาศกรองอากาศชุดไส้กรองน้ำมันเครื่อง612 บาทไส้กรองตัวกรอง DCT 246 บาทเนาะแล้วก็พวกโอลิงพวกแหวนต่างๆ80 กว่าบาท20 กว่าบาทแล้วก็ค่าแรงมัน600 กว่าบาทแต่ถ้าเกิดเราถ่ายน้ำมันเครื่องค่าแรงมันไม่ถึงหรอกค่าแรงอาจจะอยู่ 300-400 เนาะแล้วก็ถ้าเรามาทำแบบ full service เลย
มันก็จะอยู่ที่ประมาณบวกค่าน้ำมันเครื่องไปอีกนะขวดละประมาณ437เนาะถ้าใช้ของ Honda ก็ถ้าเอาเต็มสตรีมเลยก็น่าจะประมาณ 2,100 กว่าบาทประมาณ 2,200 อะไรประมาณเนี้ยค่าน้ำมันเครื่อง4ขวดกว่าๆเอาเหลือกลับบ้าน 3,500 3,600 ประมาณมันแพงตรงน้ำมันเครื่องแหละ 2,000 กว่าบาทเนาะค่าแรงนิดหน่อยค่าแรงประมาณ 3-400 ก็ประมาณนี้มันก็ถือว่าไม่แรงถ้าเทียบกับแบรนด์ยุโรปนะฮะนี่เป็นค่าปกติเนาะตอนนี้ช่างกำลังเช็คอัตราเร่งนะฮะหลังจากเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปแล้วมีการฟังเสียงด้วยโอ้จริงจังมากทุกคนมาดูเสียงแตรที่หลังจากติดตั้งไปแล้วอย่างสุดแต่ไม่ได้ใช้บ่อยนะทุกคนอันนี้บีบเฉพาะเวลาออกทริปทางไกลปกติไม่ได้ใช้แตรเท่าไหร่เสียงได้โอเคเดี๋ยวลองขี่ดูกันโอเคครับทุกคนก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยกับการถ่ายน้ำมันเครื่องและติดตั้งอุปกรณ์บางส่วนนะครับผมต้องขอบคุณทาง Honda Big Wing บุรีรัมย์ครับแล้วก็ช่างวิทย์นะครับที่ดูแลให้เป็นอย่างดีนะครับผมครั้งนี้คือผมจ่ายเองนะแต่คืออยากจะบอกทุกคนว่าเซอร์วิสของที่นี่เป็นแบบมาตรฐานไม่ต้องห่วงนะใครมาคือมาตรฐานเท่าเทียมกันดูแลรถเป็นอย่างดีนะฮะก็มีการติดตั้งอุปกรณ์อื่นๆเรียบร้อยยังไงก็ฝากติดตามว่าต่อไปน้องยูนิคอร์นเราจะเอาไปที่ไหนกันต่อนะที่ผ่านมาไม่กล้าไปไกลเพราะว่ามันติดช่วงถ่ายน้ำมันเครื่องพอดีนะครับแล้วเจอกันทุกคนสวัสดีครับ